แล้วชีเปลือยเนี่ยชีเปลือยก็จะเอาไม้เท้าวิเศษเอาม้านิลมังกรของสุดสาครใช่ไหมแล้วก็ลวงสุดสาครไปที่หน้าผาไปที่เหวแล้วก็ผลักสุดสาครตกลงมานะครับแล้วก็พระเจ้าตาขี่ลุ้งมาช่วยใช่ไหมอืมนะครับขี่ลุ้งมาช่วยแล้วก็บอกกับสุดสาครว่าอะไรว่าว่ามนุษย์นี้อะไรครับไว้ใจไม่ได้ใช่ไหมอ่าเราต้องพึ่งตัวเองรู้สิ่งใดไม่รู้สู้วิชารู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีใช่ไหมครับอืมอันนี้ของครั้งที่แล้วนะครับแล้วก็นักเรียนดูใบงานที่หนึ่งดูใบงานที่หนึ่งหน้า32นะครับเขาก็จะให้ศัพท์มานะครับเป็นคำศัพท์ที่อยู่ในเรื่องพระอภัยมณีนะครับที่อยู่ในเรื่องพระอภัยมณีอ่าให้มา10คำนะครับนักเรียนลองดูซิคำที่หนึ่งบังเหียนนะครับคำที่สองเบญจขันธ์คำที่สามพินโยคำที่สี่โยมนาใช่ไหมคำที่ห้ามหาอุดคำที่หกสิวาโมกคำที่เจ็ดอสงไขยคำที่แปดอัปปพาตใช่ไหมคำที่เก้าละเหตุคำที่สิบสินทบเอ้ารู้จักคำไหนบ้างรู้จักความหมายคำไหนบ้างหืมนักเรียนที่บ้านใครมีพจนานุกรมเอาพจนานุกรมขึ้นมาเลยมีไหมพจนานุกรมรู้จักไหมพจนานุกรมมีไหมถ้าไม่มีก็เปิด Google นะครับอ่าเปิด Google เดี๋ยวเราทำไปพร้อมกันเลยนะครับคำที่หนึ่งบางเหียนบางเหียนแปลว่าอะไรใครหาเจอแล้วบ้างบางเหียนลองเปิดใน Google ซิบางเหียนบางเหียนแปลว่าอะไรเครื่องบังคับม้าใช่ไหมอ่าเครื่องบังคับม้าให้ไปในทิศทางเดียวกันถ้าถ้าเป็นรถยนต์ก็พวงมาลัยถูกเลยไหมครับวงสะท้อนปิดไมค์หน่อยมันสะท้อนว่าไงนะคุณครูครับอันนี้จดเลยไหมครับฮะอันนี้จดเลยไหมครับเขียนลงไปเลยเครื่องบังคับม้าอืมเครื่องบังคับม้าให้ไปในทิศทางเดียวกันนะครับเดี๋ยวครูเปิดให้ดูบางเหียนนักเรียนเห็นไหมเนี่ยเขาเรียกว่าบางเหียนเนี่ยที่มันผูกที่หัวม้ารู้จักไหมอืมเนี่ยบางเหียนนะครับเนี่ยเห็นหรือเปล่าเนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่าบางเหียนอ่าบางเหียนนะครับเอาไว้แบบควบคุมม้านะครับควบคุมม้าให้ม้าเนี่ยเดินไปตามทิศทางที่เราต้องการนะครับนะครับนี่คือคำว่าบางเหียนเนี่ยนักเรียนเขียนลงไปในช่องว่างเลยนะครับเนี่ยเครื่องบังคับม้าให้ไปในทิศทางที่ต้องการนะครับเขียนยังเขียนเลยทำไปพร้อมกันแป๊บนึงค่ะเออเขียนเลยนะครับเขียนเลยเครื่องบังคับม้าให้ไปในทางที่ต้องการทำด้วยเหล็กหรือไม้ใส่ผ่าปากม้านะครับนักเรียนอาจจะเคยได้ยินนะครับคำว่าอะไรกุมบังเหียน
ใช่ไหมคุมบังเหียนเวลาเขาพูดเกี่ยวกับการเมืองการปกครองของไทยในคำศัพท์ของการเมืองว่าใครขึ้นเป็นนายกใครขึ้นเป็นประธานสภามีอำนาจคุมบังเหียนก็คือมีอำนาจอะไรครับในการควบคุมทิศทางขเขีองประเทยนถึงไหนศคะฮะเอาเนี่ยเขียนถึงตัวสีฟ้าเนี่ยนะครับเขียนเลยนะครับบังเหียน เขียนลงในไหนคะในสมุดเหรอคะเอาใบงานครับใบงานภาษาไทยชุดใหม่อยู่ไหนเอามาหรือยังเขียนไม่พอเอางานงานงอกอีกแล้วเอาเขียนถึงนี่ก็ได้เอาเครื่องบังคับไม้ไปในทิศทางที่ต้องการแค่นี้พอนะครับใครเคยขี่ม้าบ้างอืมใครเคยขี่ม้าบ้างมีไหมผมครับอ๋อดีดไหมครับม้าดีดกะโหลกก็ที่มีมาครูผมไม่เคยไปอ๋อเอ้ยม้าหลังหักหรือเปล่าวงสะท้อนเธอกี่เอาเขียนเสร็จยังเครื่องบังคับม้าให้ไปในทางที่ต้องการนะครับบังเหียนนะครับซึ่งซึ่งในเรื่องสุดสาครเนี่ยในพระอภัยมณีเนี่ยนะครับพระเจ้าตาก็ให้บังเหียนไว้ให้สุดสาครเอาไปควบคุมม้านิลมังกรใช่ไหมม้านิลมังกรเนี่ยเป็นม้าแบบอะไรครับเขาเรียกว่าม้าแบบกล้าวกลาดใช่ไหมม้าพยศนะครับอ่าจะไม่มีใครสามารถขี่มันได้นะครับยกเว้นคนที่แบบมีบังเหียนจากพระเจ้าตาหรือว่าคนที่แบบมันถูกโฉลกกันกับม้าครูนะครับค่ะพอหนูเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วแล้วก็สุดสาครนะครับก็จะเป็นคนที่บังคับได้นะครับคำต่อไปเบญจขันธ์นะครับเบญจขันธ์เบญจครูขันธ์ใหญ่ตัวหนังสือให้ใหญ่กว่าเดิมได้ไหมครูได้แล้วก็ขยับได้เออเราก็ขยับเองได้ใช่ไหมเบญจขันธ์แปลว่าอะไรขันแปลว่าขันธ์เบญจขันธ์มันหมุนน่ะถ้าในวิชาสังคมใช่ไหมในวิชาสังคมก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะครับวงสะท้อนเธอปิดไมค์สิโอเคนะครับนี่นักเรียนเขียนนั่นเลยกอง5ก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะครับเขียนลงไปเลยใช่ไหมคะใช่เหมือนข้อ1นั่นแหละเบญจขันธ์เนี่ยนะครับเป็นเป็นหลักธรรมที่เกี่ยวกับร่างกายของมนุษย์นะครับหลักเป็นเป็นร่างกายของมนุษย์นะครับซึ่งประกอบด้วยรูปเวทนาอะไรนะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะครับรูปก็คือร่างกายเรานั่นเองนะครับแป๊บหนึ่งเน็ตช้าจังเลยเห็นไหมเห็นตัวหนังสือไหมเล็กไปหรือเปล่าอ่า เบญจขันธ์นะครับประกอบไปด้วยรูปนะครับรูปก็คือร่างกายของมนุษย์นะครับร่างกายของเรานั่นเองนะครับร่างกายหัวตาจมูกปากอะไรเนี่ยนะครับก็คือรูปนะครับก็คือร่างกายของเรานะครับที่เป็นร่างกายของเราส่วนเวทนานักเรียนเคยได้ยินไหมแปลว่าอะไรเวทนาที่เราพูดกันนะเวทนาเนี่ยแปลว่าความรู้สึกนะครับความรู้สึกของมนุษย์นะครับทุกคนมีความรู้สึกใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นค
ความรู้สึกมีความทุกข์มีความสุขดีใจพอใจนะครับนะนี่เขาเรียกว่าเวทนานะครับเวทนา ต่อมาสัญญานะครับ สัญญาคืออะไร ยิ่งขึ้นสัญญาก็คือส่วนที่เป็นสิ่งที่อะไรครับ เป็นการจำนะครับเป็นการจดจำในสิ่งที่เราได้รับนะครับก็เขาเรียกว่าสัญญา เช่นเราไปสัญญาอะไรกับใครไว้ใช่ไหมเราก็จำใช่ไหมนะครับ สังขารนะครับ สังขารก็คือความการคิดปรุงแต่งนะครับคิดปรุงแต่งการแยกแยะสิ่งที่รู้สึกนะครับหรือจดจำนะครับส่วนสุดท้ายวิญญาณนะครับวิญญาณคืออะไรคือผีหรือเปล่าใช่ไหมวิญญาณคือผีใช่ไหมไม่ใช่แล้วค่ะวิญญาณก็คือการรับรู้นะครับร่างกายมนุษย์เราเนี่ยนะครับมีการรับรู้กี่กี่วิธีครับเรารับรู้ภาพด้วยอะไรด้วยตาใช่ไหมลูกตาเรามองเห็นภาพใช่ไหมครับเรารับรู้ภาพด้วยตาเรารับรู้เสียงด้วยอะไรด้วยอะไรครับเรารับรู้เสียงด้วยหูใช่ไหมนะครับเรารับรู้กลิ่นด้วยอะไรจมูกใช่ไหมจมูกเราเอาไว้ดมกลิ่นนะครับเรารับรู้รสด้วยลิ้นครับใช่ไหมแล้วก็เรารับรู้ว่ามันแข็งมันอ่อนด้วยการสัมผัสทางอะไรทางกายใช่ไหมทางมือนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเรารับรู้ความรู้สึกของผู้อื่นด้วยอะไรด้วยใจใช่ไหมว่าคนนี้เขาดีกับเราไหมเขาคิดร้ายกับเราไหมนะครับเรารับรู้ด้วยใจนะครับนี่คือเรียกว่าวิญญาณเขาบอกว่าคนที่ตายเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีวิญญาณในร่างเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนที่ตายไม่สามารถรับรู้อะไรได้ใช่ไหมนะครับเขาเลยเปรียบเสมือนว่าคนที่ตายเนี่ยไม่มีวิญญาณนะครับเป็นร่างไร้วิญญาณก็คือไร้ความรู้สึกนะครับวิญญาณไม่ได้แปลว่าผีนะไม่ได้ว่าแปลว่าผีเสมอไปนะครับวิญญาณก็คือความรู้สึกนึกคิดนะครับที่ผ่านการสัมผัสทั้ง5ทั้ง6ทั้งหลายเนี่ยนะครับคำต่อมาพินโยแปลว่าอะไรใครตอบได้ให้ยิ่งขึ้นฮะยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเหรอใช่ดูสิรู้ได้ไงถ้าถูกอย่าลืมให้5 บาทนะเอาเลขบัญชีมาเลยพินโยเดี๋ยวดูใน Google นี่ไวมากพินโยแปลว่ายิ่งขึ้นยิ่งไปยิ่งขึ้นไปโอ้เก่งมากเร็วมากนะครับเอาเขียนเลยยิ่งใช้ชีวิตเก่งขึ้นหรือไม่ยิ่งขึ้นไปนะครับพินโยนะครับเขียนนั้นไหนคะเนี่ยยิ่งขึ้นไปเนี่ยยิ่งขึ้นไปนะครับพินโยก็คือมากขึ้นเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับพินโยเขียนยังเสร็จแล้วนะต่อมายมนาแปลว่าอะไรใครหาแล้วบ้างแม่น้ำใหญ่ครับครูแม่น้ำใหญ่นะครับโอ้โหเร็วมากแม่น้ำใหญ่นะครับแล้วก็ยมนาเนี่ยนะครับนักเรียนเคยได้ยินคำว่าแม่น้ำยมไหมนะครับแต่ความหมายนักเรียนเขียนว่าแม่น้ำใหญ่ก็พอนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยแม่น้ำยมเนี่ยเป็นแม่น้ำยมนาเนี่ยเป็นชื่อแม่น้ำสายหนึ่งที่อินเดียใช่ไหมแต่ที่อินเดียเนี่ยเขาชื่อจริงๆเขาเรียกว่ายมมุนานะครับแต่เสียงเพี้ยนไปเป็นยมนานะครับแต่ยมนาเนี่ยถ้าภาษาไทยแปลว่าแม่น้ำใหญ่นะครับแม่น้ำใหญ่เขียนเลยในช่องความหมายแม่น่ะต่อมามหาอุดใครหาแล้วบ้างมหาอุดสมัยครูเด็กๆเป็นชื่อหนังเรื่องหนึ่งนะครับมหาอุด
มหาอุดแปลว่า ดาวพระเคราะห์ที่อะไร ที่ทรงคุณสูงเด่นนะครับทำให้เจ้าดวงชะตามีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ เขียนพอเปล่าเนี่ยเขียนที่ครูทำสีน้ำเงินไว้เนี่ยใครเปิดเพลง ดาวเพราะ มองเห็นเปล่าเดี๋ยวขยายให้อีกน้องเคนเขียนหรือเปล่าในใบงานน้องเคนโอเคเขียนตามครูเลยยมนาดาวพระเคราะห์ที่ทรงคุณสูงเด่นทำให้เจ้าดวงชะตามีความเจริญรุ่งเรืองนะครับมหาอุดเนี่ยมักจะใช้พูดกันในเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์ใช่ไหมนะครับก็คืออะไรนะการสักยันต์ใช่ไหมใครสักยันต์แล้วก็จะมีความเป็นมหาอุดใช่ไหมมีความแบบอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะมีความขลังนะครับยิงไม่เข้าฟันไม่ออกเขียนไม่พอครูครับของผมเขียนไม่พอครับถ้าเขียนไม่พอหรือ หนูเขียนไม่พอค่ะ ครูค่ะคนเขียนไม่พอค่ะดาวพระเคราะห์ที่ทรงคุณสูงเด่นก็พอเดี๋ยวเสร็จยังเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวครูเฉลยแค่5 ข้อพอ เดี๋ยวที่เหลือนักเรียนไปหาเอาเองนะครับที่เหลือไปหาเองนะ ต่อมานะครับ นักเรียนเปิดใบงานหน้า33นะครับใบงานที่2เดี๋ยวปิดไอ้นี่ก่อนอีก5 คำไปหาต่อด้วยนะอย่าทำเนียนนะครับใบงานที่2ดูในคอมก็ได้ในหน้าจอเราก็ได้นะครับ ใบงานที่2นะครับเขาให้นักเรียนเนี่ยตอบคำถามพร้อมแสดงเหตุผลให้สมเหตุสมผลนะครับจากเรื่องสุดสาครนะครับตอนที่ไปเมืองกาลาเวกนั่นแหละนะครับอันนี้ครูอธิบายให้ฟังนะว่านักเรียนต้องตอบยังไงนะครับแล้วนักเรียนค่อยไปตอบเองนะครับข้อที่1เขาถามว่าสมมติว่าสุดสาครไม่มีไม้เท้าวิเศษและม้านิลมังกรนักเรียนคิดว่าสุดสาครจะกล้าตัดสินใจออกเดินทางไปตามหาพ่อหรือไม่เพราะว่าอะไรลองตอบหน่อยสิเพราะว่าอะไรเสี่ยงอันตรายใช่ไหมถ้าไม่มีของวิเศษก็กลัวอันตรายที่จะเกิดขึ้นขาท้ายน่ะใครเปิดไมค์อยู่ปิดไมค์หน่อยอนุวัตศรีมูลนี่ใครใช่เพื่อนไม่รู้เรื่องเนี่ยปิดไมค์หน่อยครับเราเนี่ยนะครับขนาดมีของวิเศษใช่ไหมขนาดมีไม้เท้าวิเศษมีม้านิลมังกรเป็นไงครับยังถูกชี้เปลือยผลักตกเหวได้เลยใช่ไหมแล้วถ้าไม่มีอะไรทำเป็นยังไงนะครับมันก็เสี่ยงอันตรายใช่ไหมนักเรียนคิดว่ายังไงนักเรียนก็เขียนไปเลยนะครับเดี๋ยวค่อยทำนี้ครูอธิบายให้ฟังเฉยๆนะครับพระอาภัยมณีตอนกำเนิดสุดสาครให้ข้อคิดอย่างไรบ้างและจะนำข้อคิดไปใช้ในชีวิตจริงอย่างไรจงยกตัวอย่าง พระอภัยมณีตอนกำเนิดสุดสาครเราเรียนหรือยังเราอ่านหรือยังเทอมตอนเทอมที่1เราอ่านแล้วนะที่ให้ทำในแบบฝึกทักษะภาษา
เดี๋ยวครูดูใน Google ดิมีหรือเปล่าไอ้ใน YouTube เนี่ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพระอภัยมณีอนุวัฒน์ศรีมูลนี่ใครครับ ปิดไมค์หน่อยครับ ไม่ใช่ปิดกล้องปิดไมค์ครับ ทำไมมาก เดี๋ยวแป๊บนึง ได้แค่ฝีเองค่ะอันนี้ดูพร้อมกันเลยเน็ตหมุนอีกสวัสดีค่ะวันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูสุมัทนาทินไดสงฆ์นะคะคุณครูอุจากกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาไทยนะคะสำหรับวันนี้ครูอุก็จะมาสอนเกี่ยวกับวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่4ในเนื้อเรื่องวรรณคดีลำนำนะคะก่อนอื่นเลยนะคะคุณครูก็อยากจะให้นักเรียนนะคะเราใครเนี่ยอนุวัฒน์ศรีมูลนี่ใครครับปิดไมค์ด้วยครับเคาะอะไรปอกแปกเนี่ยเสียงดังจังเลยตอบสิปิดไมค์หน่อยปิดไมค์ครับมีหนังสือเรียนแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะคุณครูอยากให้นักเรียนเนี่ยนำหนังสือเรียนแบบนี้ค่ะลูกนำมาประกอบในการเรียนการสอนนี้ด้วยนะคะคุณครูอู๋เนี่ยจะมาสอนเกี่ยวกับการผจญภัยของสุดสาครซึ่งมันจะเป็นบทที่1ในวรรณคดีลำนำในเนื้อเรื่องนี้แต่ก่อนที่เราจะมาเรียนเรื่องนี้ค่ะลูกก่อนหน้านี้มันต้องมีเค้าโครงมาก่อนใช่ไหมคะสำหรับวันนี้นะคะก็เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องตอนกำเนิดสุดสาครนะคะอันดับนักเรียนเอาวรรณคดีลำนำขึ้นมาด้วยนะครับเตรียมขึ้นมาเลยวรรณคดีลำนำแรกนะคะคุณครูขออนุญาตอธิบายตัวชี้วัดก่อนนะคะเขาระบุไว้ว่าท 1.1 เด็กๆจะสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมเนื้อเรื่องของในหนังสือเรียนนะคะลูกว่ามันจะเป็นการผจญภัยใครไม่มีก็ดูในนี้ไปก่อนการผจญภัยของสุดสาครนะคะก่อนที่เราจะมาเรียนเรื่องนี้ลูกมันต้องเป็นกำเนิดสุดสาครก่อนนะคะเนื้อเรื่องนี้สนุกนะลูกนะตั้งใจฟังนะคะเดี๋ยวเรามารู้สาระความรู้กันเลยนะคะเด็กๆสาระความรู้เขาบอกไว้ว่าอย่างไรนะคะก็คือเรื่องพระอภัยมณีเนี่ยเป็นนิทานคำกลอนที่สุนทรภู่นะคะเป็นผู้แต่งขึ้นไปเลยชลชาติปิดไมค์ครับชลชาติใครมดปิดไมค์ครับปิดไมค์ด้วยครับปิดไมค์ด้วยเสียงมันจะท้อนเนี่ยมดเนี่ยใครเนี่ยมดเนี่ยมานะคะซึ่งมีเนื้อหาสนุกสนานแล้วก็เพลิดเพลินด้วยนะคะสอดแทรกแง่คิดและคุณธรรมต่างๆตลอดจนมีความไพเราะของบทกลอนจึงทำให้ผู้อ่านเนี่ยเกิดความจินตนาการในเนื้อเรื่องนะคะคำถามมีอยู่ว่านักเรียนเคยได้ยินเรื่อง
พระอภัยมณีหรือไม่คุณครูเชื่อว่าหลายคนนะคะเคยได้ยินเรื่องนี้มาตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นเราอาจจะเคยได้ดูเกี่ยวใน YouTube ใช่ไหมคะเด็กๆแล้วก็ในสื่อสารในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะเด็กๆเราครูขอข้ามไปตอนที่เขาเล่าเลยนะเรารู้อยู่แล้วไหมพระอภัยมณีนะครับ เกิดใครเป็นคนเขียนนะสุนทรภู่ใช่ไหมตอนกำเนิดเริ่มตอนนี้เลยแล้วก็จะเป็นพระอภัยมณีนะคะแล้วก็จะมีศรีสุวรรณศรีสุวรรณนี่คือใครนะทำไมถึงไม่ค่อยคุ้นหูเลยใช่ไหมคะเดี๋ยวครูมีคำตอบให้ค่ะเด็กๆต่อมาก็คือท้าวสุทัศน์และนางประทุมเกษรนั่นเองนะคะพระอภัยมณีกับศรีสุวรรณเนี่ยเป็นพี่น้องกันนะลูกเนาะซึ่งมีพระบิดาก็คือท้าวสุทัศน์แล้วก็มารดาก็คือนางปทุมเกษรนะคะตัวละครต่อไปเห็นไหมคะเด็กๆจะมีรูปนางยักษ์ใช่ไหมคะอันนี้คุณครูเอาเป็นตัวอย่างเป็นสื่อประกอบนะคะลูกเนาะคนนี้นะคะเขาชื่อนางผีเสื้อสมุทรนั่นเองนะคะแล้วก็คนสวยๆหน้าตางามๆนะคะก็คือนางเงือกนะคะเด็กๆเอาละเดี๋ยวมาดูตัวละครต่อไปเลยนะคะเด็กๆจะเห็นใช่ไหมคะจะมีคนนึงทำไมเหมือนรูปยักษ์จังเลยอีกคนนึงทำไมหน้าตาน่ารักใช่ไหมคะเด็กๆคนนี้นะคะเขาชื่อสินสมุทรนะคะเห็นไหมคะรูปร่างหน้าตาเหมือนยักษ์เลยเห็นไหมคะแล้วก็อีกคนนึงที่หน้าตาน่ารักก็คือสุดสาครนะคะเด็กๆเอาล่ะท่านสุดท้ายนะคะก็คือพระฤาษีนั่นเองนะคะเด็กๆในเมื่อตอนนี้นะคะทุกคนรู้จักตัวละครคร่าวๆกันหมดแล้วใช่ไหมคะวันนี้ครูจะมาเล่านิทานเกี่ยวกับเกี่ยวกับสุดสาครให้ฟังนะคะเดี๋ยวเราไปฟังนิทานกันเลยนะคะเด็กๆท้าวสุทัศน์และนางประทุมเกษรซึ่งทั้งสองท่านเนี่ยลูกเป็นผู้ปกครองของเมืองหนึ่งชื่อเมืองกรุงรัตนานะคะแล้วก็มีพระโอรสทั้งหมด2พระองค์ก็คือ1มีชื่อว่าพระอภัยมณีแล้วก็ศรีสุวรรณนะคะซึ่งพระโอรสทั้ง2พระองค์เนี่ยจึงได้รับคำสั่งจากพระบิดาเนี่ยต้องไปเรียนนะไปเรียนศิลปวิทยานะคะพอได้รับคำสั่งจากพระบิดาแล้วเนี่ยว่าต้องไปเรียนเกี่ยวกับศิลปวิทยาเพื่อที่จะมาปกครองบ้านเมืองใช่ไหมคะทั้งสองก็เลยได้ออกไปเรียนร่ำเรียนมานะคะแต่เผอิญพระอภัยมณีเนี่ยก็ได้ไปเรียนวิชาอะไรคะได้ไปเรียนวิชาเป่าปี่ส่วนศรีสุวรรณเนี่ยก็ได้ไปเรียนวิชากระบี่กระบองนะคะเมื่อทั้งสองคนเนี่ยเมื่อทั้งสองพระโอรสเนี่ยได้สำเร็จวิชาแล้วเนี่ยก็เลยได้กลับพระนครนะคะซึ่งกลับเมืองนะคะทีนี้ก็เลยทูลให้พระบิดาทรงทราบว่าไปเรียนวิชาศิลปะไปเรียนวิชาเป่าปี่มานะแล้วก็ไปเรียนวิชากระบี่กระบองมานะคะเมื่อท้าวศรีสุวรรณเนี่ยขอโทษค่ะเมื่อท้าวสุทัศน์เนี่ยทรงทราบว่าพระอภัยมณีแล้วก็ศรีสุวรรณเนี่ยได้ไปเรียนวิชากระบี่กระบองแล้วก็ไปเรียนวิชาเป่าปี่มาพระองค์ทรงกริ้วมากหรือโกรธมากเลยนะคะเพราะว่าท่านเข้าใจว่าบุตรของท่านเนี่ยหรือลูกของท่านเนี่ยได้ไปเรียนวิชาเกี่ยวกับศิลปวิทยาเพื่อที่จะมาปกครองบ้านเมืองนั่นเองนะคะเมื่อพระโอรสทรงทราบว่าได้ไปเรียนวิชากระบี่กระบองหรือวิชาเป่าปี่เนี่ยทรงกริ้วมากเลยแล้วก็เลยได้ขับไล่นะคะออกจากพระนครไปนั่นเองนะคะต่อมาเนี่ยเมื่อทั้งสองนะคะพระอภัยมณีแล้วก็ศรีสุวรรณเนี่ยได้ออกจากบ้านเมืองมาใช่ไหมคะทั้งสองเนี่ยก็ได้เดินทางมาถึงชายฝั่งทะเลนะคะแล้วก็ได้พบกับพราหมณ์สามท่านนะคะก็คือโมราสานนท์แล้วก็วิเชียรนะคะทีนี้ทั้ง3คนเนี่ยรวมทั้งพระอภัยมณีแล้วก็ศรีสุวรรณเนี่ยก็เลยได้สมัครสมานเกี่ยวกับการเป็นมิตรกันพอเป็นเพื่อนกันเป็นมิตรกันแล้วนะคะพระอภัยมณีเนี่ยก็เลยจึงเป่าปี่ให้ทั้งหมดทั้งมวลฟังนะคะจากนั้นทั้งหมดทั้งมวลก็เลยเคลิ้มหลับไปนั่นเองนะคะทีนี้ต่อมานะคะเมื่อเพลงปี่เนี่ยดังไปถึงนางผีเสื้อสมุทรนะคะที่อาศัยอยู่ในทะเลเมื่อตามเสียงปี่มาพบเนี่ย
เมื่อนางผีเสื้อสมุทรอะค่ะลูกเมื่อนางผีเสื้อสมุทรได้ตามเสียงปี่มานะคะเพราะว่าเสียงปี่อันนี้ทำไมมันไพเราะจังเลยประมาณนี้นะคะก็เลยมาพบกับพระอภัยมณีจากนั้นเนี่ยเมื่อนางผีเสื้อสมุทรเนี่ยได้มาพบกับพระอภัยมณีนางก็เลยเกิดหลงรักพระอภัยมณีขึ้นมานะคะจึงได้ลักพาตัวพระอภัยมณีเนี่ยไปอยู่บนเกาะด้วยกันนะคะแล้วจำแรงร่างเป็นหญิงสาวสวยงามเลยค่ะลูกแม้ส่วนพระอภัยมณีเนี่ยแม้รู้ว่านางผีเสื้อสมุทรนะเป็นนางยักษ์มาก่อนถึงแม้ว่าจะอยู่ในรูปร่างหญิงสวยงามนะคะแต่พระอภัยมณีเนี่ยรู้ดีแก่ใจนะคะว่านางคนนั้นลูกเป็นนางยักษ์นะลูกนะแต่ก็ไม่สามารถหลบหนีไปได้นะคะทั้งสองเนี่ยพระอภัยมณีกับนางผีเสื้อสมุทรลูกก็เลยได้อยู่กินกันมาจนมีบุตรชายนะคะชื่อสินสมุทรนั่นเองนะคะทีนี้ในเวลาต่อมานะคะวันหนึ่งเนี่ยสินสมุทรเนี่ยก็เลยได้ออกไปเที่ยวเล่นนะคะแล้วไปเจอพ่อเงือกแม่เงือกนะคะก็เลยเกิดตกใจมากเลยว่านี่ตัวอะไรนะคะก็เลยได้จับตัวพ่อเงือกแม่เงือกเนี่ยมาให้พ่อดูก็คือมาให้พระอภัยมณีดูนะคะจากนั้นเนี่ยพ่อเงือกแม่เงือกเขากลัวมากเขากลัวว่าจะเป็นอาหารของพวกเหล่ายักษ์ใช่ไหมคะก็เลยวิงวอนขอให้พระอภัยมณีเนี่ยปล่อยตัวข้าได้ไหมขอให้สินสมุทรเนี่ยปล่อยตัวข้าได้ไหมนะคะจากนั้นเนี่ยพระอภัยมณีก็เลยบอกว่าข้าไม่อยากทำบาปก็เลยอยากจะให้สินสมุทรเนี่ยปล่อยตัวพ่อเงือกแม่เงือกไปทีนี้ฝั่งของพ่อเงือกแม่เงือกเนี่ยก็เลยอยากจะตอบแทนพระอภัยมณีใช่ไหมคะจึงให้พระอภัยมณีเนี่ยออกกลอุบายให้นางผีเสื้อสมุทรเนี่ยไปถือศีลบนเขาเป็นเวลา3 วันนะคะซึ่งพ่อเงือกแม่เงือกเนี่ยจะเป็นการตอบแทนนะคะตอบแทนพระอภัยมณีเนี่ยคือจะพาพระอภัยมณีเนี่ยหนีใช่ไหมคะจากนั้นเนี่ยเขาก็เลยเนี่ยให้พระอภัยมณีลูกออกอุบายให้นางผีเสื้อสมุทรเนี่ยไปถือศีลบนเขานะคะเป็นเวลา3 วันนั่นเองนะคะทีนี้ระหว่างนั้นนะคะก็ระหว่างนั้นเนี่ยพอพระอภัยมณีเนี่ยได้ไปหลอกลวงให้นางผีเสื้อสมุทรนั้นลูกให้ไปถือศีลใช่ไหมคะแล้วพ่อเงือกแม่เงือกเนี่ยก็เลยจะพาพระอภัยมณีแล้วก็สินสมุทรหนีไปยังเกาะแก้วพิสดารนั่นเองนะคะจากนั้นเนี่ยพอในระหว่างที่เขาพากันหนีลูกพ่อเงือกแม่เงือกเนี่ยพาพระอภัยมณีและสินสมุทรจะหนีเกือบถึงเกาะแก้วพิสดารแล้วใช่ไหมคะแต่เผอิญนางผีเสื้อรู้ตัวก็เลยตามมาติดนะคะแล้วก็นางผีเสื้อสมุทรรู้ว่าพ่อเงือกแม่เงือกเป็นคนพาพระอภัยมณีแล้วก็สินสมุทรหนีนางโกรธมากแล้วจึงจับพ่อเงือกแม่เงือกฆ่าตรงนั้นเลยนะคะส่วนมันจะมีตัวละครตัวหนึ่งคือนางเงือกซึ่งเป็นลูกของพ่อเงือกแม่เงือกก็เลยพาพระอภัยมณีแล้วก็สินสมุทรหนีขึ้นไปเกาะแก้วพิสดารได้จนสำเร็จนั่นเองนะคะเด็กๆต่อมานะคะซึ่งเกาะแก้วพิสดารเนี่ยจะเป็นเกาะที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะพวกยักษ์เหล่ามารเนี่ยจะไม่สามารถขึ้นไปได้นะคะแล้วบนเกาะแก้วพิสดารเนี่ยก็จะมีพระฤาษีเนี่ยมีอิทธิฤทธิ์มากนะคะนางผีเสื้อเนี่ยจึงไม่กล้าทำอะไรเลยนะลูกเนาะทั้งหมดเนี่ยก็เลยอาศัยบนเกาะแก้วพิสดารก็คือมีพระอภัยมณีแล้วก็นางเงือกเนี่ยแล้วอยู่กินกันมานะคะทีนี้ด้านฝ่ายศรีสุวรรณเนี่ยซึ่งมุ่งหน้าไปยังเกาะแก้วพิสดารซึ่งศรีสุวรรณลูกจะเป็นน้องชายของพระอภัยมณีใช่ไหมคะก็เลยมุ่งหน้าไปยังเกาะแก้วพิสดารนะคะจึงได้พบกับพระอภัยมณีและรับพระอภัยมณีกับสินสมุทรขึ้นเรือไปนะคะด้วยเพื่อที่จะไปอาศัยบ้านเมืองหรือกลับบ้านเมืองของเขานั่นเองนะคะแต่เมื่อเรือออกจากเกาะนะคะนางผีเสื้อสมุทรเนี่ยก็มาถึงแล้วก็อาละวาดจนเรือแตกนะคะเท้าเสียราชเนี่ยกับบริวารเนี่ยส่วนใหญ่สิ้นชีพก็คือเสียชีวิตนั่นเองนะคะส่วนสินสมุทรเนี่ยก็พานางสุวรรณมาลีหนีไปได้พระอภัยมณีเป่าปี่สังหารนางยักษ์นะคะเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายอีกรอบนึงนะคะก็คือว่าเท้าศรีสุวรรณเนี่ยลูกหรือศรีสุวรรณเนี่ยมุ่งหน้ามาถึงเกาะแก้วพิสดารใช่ไหมคะแล้วเพื่อที่จะตามหา
พระอภัยมณีนะคะพอเมื่อเจอตัวพระอภัยมณีปุ๊บก็เลยจะนำพระอภัยมณีเนี่ยกลับเมืองไปนะคะพร้อมกับสินสมุทรนะคะแต่นางผีเสื้อสมุทรเนี่ยก็เลยมาเห็นนะคะหรือมาพบก็เลยออกอาละวาดอีกรอบหนึ่งจนทำให้เรือแตกนั่นเองนะคะแต่ตอนสุดท้ายคือพระอภัยมณีเนี่ยก็เลยได้เป่าปีนะคะสังหารนางยักษ์นั่นเองหรือนางผีเสื้อสมุทรนั่นเองนะคะทีนี้เหมือนเรื่องมันกำลังจะจบใช่ไหมคะแต่มันก็จะมีอีกแบบนึงก็คือด้านเกาะแก้วพิสดารเนี่ยเมื่อนางผีเสื้อสมุทรได้ตายไปแล้วใช่ไหมคะทีนี้กลับมาถึงด้านเกาะแก้วพิสดารก็จะมีนางเงือกนะคะเนี่ยอันนี้ตอนสำคัญเลยนะลูกเนาะนางเงือกเนี่ยจึงให้กำเนิดลูกคนหนึ่งชื่อว่าสุสาครซึ่งเป็นบุตรระหว่างนางเงือกกับพระอภัยมณีนั่นเองนะคะซึ่งสุสาครเนี่ยเป็นเด็กที่ฉลาดมากแข็งแรงมากแล้วก็วันหนึ่งนะคะสุสาครเนี่ยก็ได้จับม้านิลมังกรได้นะคะพระฤาษีสอนวิชาให้แล้วนะคะก็คือเกี่ยวกับสอนวิชาอาคมให้นะคะก็เลยเล่าเรื่องพระอภัยมณีให้ฟังนะคะแล้วก็สุสาครเนี่ยก็เลยคิดจะออกเดินทางตามหาพระอภัยมณีนะคะไปจนถึงเมืองการเวกนะคะเอาเดี๋ยวนะครับนักเรียนเข้าใจไหมที่เขาเล่าครูฟังครูยังงงๆเลยนะครับคือเรื่องมันเนี่ยไม่เข้าใจเลยเรื่องมันเนี่ยนะครับเรื่องพระอภัยมณีเนี่ยจุดเริ่มต้นเนี่ยก็คือพระอภัยมณีกับศรีสุวรรณเขาเป็นพี่น้องกันใช่ไหมพระอภัยมณีเป็นพี่ศรีสุวรรณเป็นน้องนะครับเป็นลูกของกษัตริย์นะครับแล้วไปเรียนวิชาต่างๆมาเพื่อมาปกครองบ้านเมืองต่อจากพ่อใช่ไหมแต่พระอภัยมณีเนี่ยดันชอบในเสียงดนตรีนะครับก็ไปเรียนเป่าปีไม่ได้เรียนการสู้รบนะครับใช่ไหมพอไปเรียนเป่าปีทำให้พ่อที่เป็นกษัตริย์เนี่ยโกรธมากทำไมเราไม่ไปเรียนสู้รบทำไมไม่เรียนการปกครองก็เลยไล่พระอภัยมณีและศรีสุวรรณออกจากวังใช่ไหมก็นั่งเรือมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ไปตกอยู่ที่เกาะหนึ่งซึ่งเกาะนั้นเนี่ยมีผีเสื้อสมุทรอยู่นะครับแต่ว่าพระอภัยมณีเนี่ยได้เป่าปีให้คนในเรือฟังนะครับเรือเนี่ยมันล่มใช่ไหมแล้วเขาก็หนีกันขึ้นเกาะนะครับมีพระอภัยมณีศรีสุวรรณอะไรพวกเนี้ยนะครับพระอภัยมณีก็เป่าปีทำให้คนที่โดยสารมาด้วยเนี่ยเคลิ้มหลับไปนะครับแต่เสียงดันไปเข้าหูผีเสื้อสมุทรแล้วผีเสื้อสมุทรเนี่ยเป็นไงครับได้ฟังเสียงปีพระอภัยมณีก็ตกหลุมรักใช่ไหมก็เลยแปลงร่างเป็นผู้หญิงสวยผีเสื้อสมุทรนี่คือเป็นอะไรเป็นยักษ์ใช่ไหมเป็นยักษ์นะครับแปลงร่างเป็นผู้หญิงสวยก็เลยตกหลุมรักกันกับพระอภัยมณีมีลูกด้วยกันหนึ่งคนคือชื่ออะไรลูกของพระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทรคือสินสมุทรสินสมุทรนะครับสินสมุทรนั่นเองแล้ววันหนึ่งสินสมุทรเนี่ยได้ไปเล่นแถวชายทะเลนะครับแล้วก็ไปพบพ่อเงือกแม่เงือกนะครับสองตนพ่อเงือกหนึ่งตนแม่เงือกหนึ่งตนนะครับสินสมุทรก็เลยจับมานะครับแล้วผีเสื้อสมุทรเนี่ยจะกินนะครับแต่พระอภัยมณีก็ช่วยไว้ช่วยพ่อเงือกแม่เงือกไม่ให้ผีเสื้อสมุทรกินนะครับก็เลยออกกลอุบายให้ผีเสื้อสมุทรเนี่ยไปจำศีลอยู่บนเขา3 วันนะครับแล้วก็ได้ปล่อยพ่อเงือกแม่เงือกไปพ่อเงือกแม่เงือกเป็นพ่อแม่ของนางอะไรนางเงือกเป็นพ่อแม่ของนางเงือกนะครับพระอภัยมณีก็ได้พบกับนางเงือกนะครับก็เลยตกหลุมรักกันนะครับแล้วก็ตอนนั้นพระอภัยมณีไม่รู้หรอกว่านางเงือกเนี่ยกำลังตั้งท้องนะครับกำลังตั้งท้องกับตนนะครับแล้วผีเสื้อสมุทรเนี่ยก็ออกมาอาละวาดอีกครั้งหนึ่งเพื่อตามตัวพระอภัยมณีกลับไปแต่พระอภัยมณีเนี่ยใช้ปีเป่านะครับทำให้นางเงือกเนี่ยขาดใจนะครับแล้วก็พระอภัยมณีสินสมุทรศรีสุวรรณก็เลยหนีไปนะครับนางเงือกก็เลยต้องหนีผีเสื้อสมุทรไปเช่นกัน
แล้วนางเงือกเนี่ยก็มีคนมารับเลี้ยงก็คือพระเจ้าตานะครับ พระเจ้าตาก็คือฤาษีนั่นเองใช่ไหมพระเจ้าตานะครับฤาษีก็มารับเลี้ยงจนนางเงือกได้คลอดลูกขึ้นมาชื่อว่าสุดสาครพอสุดสาครคลอดออกมาปุ๊บพระเจ้าตาก็ได้บอกว่าเนี่ยพ่อเองอ่ะชื่อพระอภัยมณีตอนนี้อยู่เมืองไหนวังไหนให้ออกไปตามหานะครับจากใบงานก็ถามว่าพระอภัยมณีตอนกำเนิดสุดสาครให้ข้อคิดกับนักเรียนอย่างไรบ้างเป็นไงครับมีไหมข้อคิดของพระอภัยมณีเป็นคนที่ทำไมครับรักครอบครัวหรือเปล่ารักไหมรักครอบครัวปกป้องครอบครัวใช่ไหมเป็นคนที่อะไรครับมีความมุมานะเพียรพยายามใช่ไหมที่ต่อสู้กับผีเสื้อสมุทรที่ต่อสู้กับผีเสื้อสมุทรใช่ไหมทั้งที่ตนเองเนี่ยไม่ได้เรียนวิชาอะไรกระบี่กระบองยักษ์ไม่ใช่ผัวเหรอน างยักษ์เป็น ไม่ใช่ เมีย เมียเหรอ ใช่ มันเป็นเมีย แต่ตอนหลังพอมันรู้ว่าพระอภัยมณีเนี่ยนะครับ ไป ครู อะไรนะ นางเงือกแยกสามี ครูนี่ครู ไม่ ใช่ ตอนที่เป็นครอบครัวตายอ่ะ เดี๋ยว ตอนที่เป็นครอบครัวนางยักษ์เขาปลอมตัวเป็นอะไร เป็นผู้หญิงสวยใช่ไหมเป็นผู้หญิงสวยนะครับ นางยักษ์ก็น่าสงสารนะ ใช่เขาปลอมไอผีเสื้อสมุทรเนี่ยปลอมตัวเป็นผู้หญิงสวยเพื่อให้พระอภัยมณีเนี่ยตกหลุมรักแล้วก็ได้ใช้ชีวิตกันแล้วก็แต่งงานแล้วก็มีลูกด้วยกัน1 คนแต่วันดีคืนดีเนี่ยนะครับนางยักษ์เนี่ยเกิดอาละวาดที่สินสมุทรเนี่ยไปจับพ่อเงือกแม่เงือกมาแล้วผีเสื้อสมุทรเนี่ยจะกินใช่ไหมนางยักษ์เนี่ยจะกินนะครับแต่พระอภัยมณีแบบไม่อยากให้นางยักษ์กินก็เลยต้องออกกลอุบายให้นางยักษ์เนี่ยไปจำศีลอยู่ที่อื่นนะครับแล้วได้ปล่อยพ่อเงือกนางเงือกไปนะครับแล้วทำให้พระอภัยมณีไปพบกับนางเงือกใช่ไหมพอนางยักษ์รู้ว่าพระอภัยมณีเนี่ยไปพบรักกับนางเงือกก็เลยโกรธแปลงกายเป็นยักษ์แล้วจะกินทุกคนพระอภัยมณีถ้านักเรียนเป็นพระอภัยมณีตอนนั้นนักเรียนจะทำยังไงรักนางยักษ์ต่อไป แล้วนางเงือกเราล่ะ นางเงือกแยกสามีครับพี่เคนนางเงือกพี่เคนจะทำยังไงกับนางเงือกถ้าพี่เคนเป็นพระอภัยมณีนางเงียบเป็นเมียน้อย โอ้ยนั่นแหละนะครับอันนี้จริงๆนักเรียนได้ข้อคิดยังไงนักเรียนก็เขียนไปนี่มันเป็นนิทานนะครับนะครับมันเป็นนิทานแต่ถ้าพระอภัยมณีนอกใจแต่ถ้านางยักษ์ผีเสื้อสมุทรถ้าเขาไม่โกหกพระอภัยมณีตั้งแต่แรกถ้าเขาไม่แปลงตัวเป็นผู้หญิงสวยตั้งแต่แรกเป็นไงครับพระอภัยมณีจะรักเขาไหมนักเรียนคิดว่ารักไหมไม่ใช่ไหมไม่รักนะครับโอ้ยมันได้หลายข้อคิดนะครับเขียนไปเลยเราได้ข้อคิดอะไรบ้างนะครับในเรื่องนี้แต่จริงๆนะถ้านักเรียนดูใน Facebook ในอะไรเนี่ยเขาก็จะบอกว่าผีเสื้อสมุทรผิดอะไรทั้งที่ผีเสื้อสมุทรเป็นคนรักพระอภัยมณีจนหมดใจใช่ไหมยอมทำทุกอย่างเพื่อให้พระอภัยมณีรักนะครับแต่บางทีมันก็ผิดใช่ไหมที่เราไปโกหกใช่ไหมถ้าเขาไม่แปลงร่างให้เป็นผู้หญิงสวยตั้งแต่แรกใช่ไหมถ้าเขาไปทั้งรูปแบบของนางยักษ์ไปเลยอะไรแบบนี้ก็อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมแต่นี้เขาแปลงเป็นผู้หญิงสวยพระอภัยมณีก็เลยตกหลุมรักนั่นเองนะครับนักเรียนได้ข้อคิดอย่างไรพระอภัยมณีเป็นอะไรก็เขียนไปนะครับเป็นต้นนักเรียนดูใบงานหน้า35นะครับใบงานหน้า35อันนี้ครูได้อธิบายให้ฟังแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับนะครับ
เป็นบทกลอนมาจากสุดสาครเข้าเมืองกาละเวกนั่นเองนะครับเขาจะยกมาแล้วเขาให้นักเรียนเนี่ยนะครับแปลก่อนแล้วถามว่าข้อคิดของคำสอนข้างต้นเนี่ยเหมาะสำหรับการมาใช้ในการดำเนินชีวิตหรือไม่เพราะอะไรนะครับดูนะแล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนดถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคนแปลว่าอะไรแปลว่าอะไรละแปลว่ามนุษย์เนี่ยนะครับนักเรียนอย่าไปไว้ใจมากนะครับเราอย่าไปไว้ใจมนุษย์มากนะครับเพราะว่ามนุษย์เนี่ยนะครับมีความอะไรครับสุดลึกล้ำนะครับมีเหลี่ยมเยอะนะครับขนาดเถาวัลย์นะครับเถาวัลย์ที่มันเลี้ยวมันคดเนี่ยนะครับเถาวัลย์นะครับเถาวัลย์ที่มันเลี้ยวมันคดมันเป็นเส้นหยักๆเนี่ยมันก็ยังไม่คดเหมือนน้ำใจคนเลยนะครับสรุปง่ายๆก็คือเราอย่าไว้ใจมนุษย์มากไปนะครับอย่าไว้ใจคนอื่นมากไปนะครับให้เราคิดให้ดีก่อนนะครับถ้าเราจะไว้ใจใครใช่ไหมนักเรียนคิดว่าคำสอนนี้เหมาะสำหรับการนำมาใช้ชีวิตประจำวันหรือไม่เหมาะไหมเหมาะไม่เหมาะยังไงใครตอบไม่เหมาะตะกี้ตะวันเธอตอบไม่เหมาะใช่ไหมพูดเลยครูนะครับการไว้ใจมนุษย์นะครับการไว้ใจผู้อื่นนะครับเป็นเรื่องที่เหมาะสมที่เราจะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันเพราะอะไรก็เขียนไปนะครับเห็นไหมพระอภัยมณีนะครับก็ไว้ใจนางเงือกไว้ใจนางยักษ์ใช่ไหมแต่พอรู้ตอนหลังว่านางยักษ์เนี่ยได้แปลงกายเป็นผู้หญิงที่เราไว้ใจตั้งแต่แรกเป็นไงครับเสียใจนะครับเสียใจนะครับต่อมาข้อที่สองแม้นรักใครรักมั่งชังตอบให้รอบคอบคิดอ่านนะหลานนะรู้สิ่งใดไม่รู้สู้วิชารู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีแปลว่าอะไรแปลว่าอะไรแปลว่าเวลาเรารักใครชอบใครเนี่ยให้เราคิดให้ดีนะครับต่อให้เรารู้วิชาเราเรียนเก่งแค่ไหนนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องรู้จักเอาตัวรอดให้ได้แค่นั้นเองนะครับเขาถามว่าบทประพันธ์นี้สอนเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องอะไรไปตอบเองนะครับนักเรียนจะนำข้อคิดจากคำสอนนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไรบ้างก็เขียนมานะครับเดี๋ยววันนี้ทำใบงานที่ใบงานที่หน้า32 33แล้วก็34นะครับหน้า32ครับสมุดคณิตอยู่กับครูให้ไปเอาวันนี้ได้เลยไหมคะยังครับยังแล้วหนูจะเขียนยังไงที่ครูให้ทำการบ้านครูให้ทำในใบงานเอาเหรอโอเคค่ะวันนี้นะครับใบงานภาษาไทยทำที่หน้า32ใบงานที่1นะครับหน้า33ใบงานที่2และก็หน้า35ใบงานที่3ใบงานนะครับโอเคเช็คชื่อเอา4/1